วัสดีค่ะสวัสดีค่ะช่องมณีนุชชาแนลน้องหมาเฉาก๊วยค่ะเอากล้วยไหนในมีหนูไหนลูกหมีอยู่ไหนเอ่ยเอาหมีหนูใช่ไหมคะอันนี้ใช่หมีหนูใช่ไหมคะอันหนูจะเล่นหมีใช่ไหมเอาหมีหนูมาโอ้โหวันนี้กล้วยจะเล่นหมีใช่ไหมครับอาการทำมาดีครับกล้วยจะเล่นหมีใช่ไหมหยิบออกมาอีกสิเอาเข้ามาใกล้ๆเนี่ยหนูจะเอาหมีใช่ไหมคะหยิบออกไปค่ะหนูจะเอาหมีใช่ไหมคะโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟัดใหญ่เลยนะเอาหมีใช่ไหมครับหนูจะเอานี่หนูใช่ไหมเอาไหนอาหารมาสิเอาหมีอ๋อต้องหั่นตามกล้วยนะคะเอาหมีเลยลูกไหนเอาหมีใช่ไหมคะเฉากล้วยชอบหมีใช่ไหมอย่านะหมีฆ่าใครจะแตะใครแตะก็ไม่ได้เอาเลยเอาตายหมีตายจะเอาหมีใช่ไหมครับอาจจะเอาหมีก็ไปเอาหมีครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับจะถ่ายเฉากล้วยได้ง่ายๆเอาจะเอาหมีหนูละจะเอาหมีหนูละเอาหมีสิไปเอาไก่มาดิไก่อยู่ไหนครับไก่ดูอยู่ไหนครับไก่อยู่ไหนบอกมามีสิไหนไก่มากล้วยไหนนะนู้นไปเอาหมีนู้นไปเถอะกล้วยเข้ากล้องเธอ3 นาทีเองไปเข้ากล้อง3 นาทีครับไม่เอาไปเอาหมีกล้วยดีว่าหมีกล้วยไหนนะไปเถอะกล้วยให้ถ่าย3 นาทีเองปะโถกล้วยหมามีถ่าย3 นาทีเองครับหมามียังไม่เห็นมือหมามีหนูทำแบบทำตัวให้มันน่ารักได้ไหมมันลายตาน่ะกล้วยมันลายตาน่ะกล้วยคนมองเขาจะลายตาไหนอย่ากัดมือหมามีมันลายตากล้วยไปถ่ายมันน่ารักแบบ3 นาทีสิอายุอันนี้นิ่งโอ้ยเก่งเฉากล้วยเก่งครับเฉากล้วยเก่งไปเอาไก่ให้หมามีสิกล้วยดูเดมันถ่ายไปได้พี่น้องเอ้ยกล้วยมันดื้อค่ะมันถ่ายไปได้ค่ะนี่ค่ะกล้วยไปทำตัวน่ารักมามีไม่เอามือเข้ากล้องมันน่าเกลียดไหนไก่เนี่ยเอาไก่มาสิเอาไก่มาสิโอ้โหหมีดูเฉากล้วยกัดหมีนะคะต่อยหมีต่อยหมีต่อยมันจะลายตาหน่อยนะพี่น้องกล้วยมัน18 บวกไปค่ะเอาตายหมีกัดตรงไหนคะกัดคอนะคะกล้วยกัดคอนะหมีตายไหมหมีตายไหมดูสิกัดขนาดหมีตัวใหญ่เฉาก๊วยยังกัดคอลากหมีมาได้เลยนะแรงเฉาก๊วยนี่เยอะมากไปเข้ากล้องก่อนไปเอาหมีเฉาก๊วยแรงเยอะนะหมีตัวใหญ่เฉาก๊วยกัดคอแล้วลากหมีเดินเลยอะไหนไก่อยู่ไหนคะเนี่ยวางมาตรงนี้ครับวางตรงนี้ครับโอเคครับโอเคไปเอาวางตรงหมีเข้ากล้องให้หน่อยก๊วยมันลายตาแค่3 นาทีเองครับเออยืนเข้ากล้องก่อนยืนเข้ากล้องก่อนเนาะอย่ากัดมามีครับเฉาก๊วยนั่งลงจะกัดมือมามีไม่ได้ดูพี่น้องเอ้ยมันถ่ายยากเบิ่งเนี่ยนะเล็บมามีเพิ่งทำมาใหม่นะเนี่ยข้างละ300กัดเล็บมามีไม่ได้นะข้างละ300โอ้โหกล้วยดูพี่น้องมันกัดแบบมือนะกล้วยมันลายตาว่ะคนดูลายตาคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพี่น้องเนอะค่ะมันถ่ายบ่ได้จะเฉาก๊วยจะไม่ให้ถ่ายนะคะถ่ายยากพี่น้องเบิ่งแรงมันเยอะไหมโอ้ยไอ้กล้วย18 บวกกล้วยไม่ทำมีเข้ากล้องอยู่ไอ้โรคจิตไอ้กล้วยไอ้โรคจิตดูสิพี่น้อง18 บวกโอ้ยตายคลิปนี้แค่นี้นะคะพี่น้องโรคจิตจริงๆเลยกล้วยมีไม่ถ่ายละไปละขอบคุณค่ะที่ติดตามเฉาก๊วยนะคะขอบคุณค่ะ